ลูกเดือย200 กรัมแช่น้ำข้ามคืนถั่วแดง20 กรัมแช่น้ำข้ามคืนนำลูกเดือยและถั่วแดงที่แช่น้ำข้ามคืนมาล้างผ่านน้ำให้สะอาดใส่ลูกเดือยและถั่วแดงลงไปในน้ำต้มเดือดต้มประมาณ10 นาทีปิดไฟปิดฝาหม้อทิ้งไว้1 ชั่วโมงผ่านไป1 ชั่วโมงลูกเดือยและถั่วแดงก็จะบวมน้ำแบบนี้นะคะจากนั้นก็ต้มลูกเดือยและถั่วแดงต่อนะคะเมื่อน้ำเดือดได้ที่สักประมาณ10 นาทีแล้วหลีไฟปิดฝาหม้อต้มเข้าต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไปครึ่งชั่วโมงจะเห็นว่าลูกเดือยและถั่วแดงสุกได้ที่แบบนี้นะจากนั้นก็เติมน้ำตาลตามความชอบได้เลยถ้าต้องการให้ลูกเดือยและถั่วแดงนิ่มกว่านี้ก็ง่ายๆหลังจากที่ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาไว้ทิ้งไว้อีกประมาณ1 ชั่วโมงพี่ดาลองทิ้งไว้อีก1 ชั่วโมงนะลักษณะของลูกเดือยและถั่วแดงเขาก็จะนิ่มขึ้นแบบนี้พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ